นายเรวัต หทัยสัตยพงศ์รองกรรมการผู้จัดการบริหารธุรกิจอาหารสัตว์บกบริษัทเจริญพกภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF มอบระบบโรงเรือนเลี้ยงไข่ไก่อัจฉริยะสมาร์ทฟาร์มที่ต่อยอดจากระบบโรงเรือนเลี้ยงไข่ไก่เดิมที่ CPF ได้ส่งมอบเมื่อปี 2560 โดยมีศาสตราจารย์ดร.มนชัยดวงจินดาคณบดีคณะเกษตรศาสตร์และรักษาการรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นตัวแทนรับมอบซึ่งครั้งนี้ CPF ได้ต่อยอดให้เป็นระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และสามารถต่อยอดได้ในเชิงพาณิชย์ในรูปแบบของ Social Enterprise ซึ่งบุคลากรและนักศึกษาในคณะเกษตรศาสตร์สามารถบริหารจัดการด้านการตลาดผลผลิตไข่ไก่ได้เองทั้งหมดในรูปแบบของกิจการเพื่อสังคมเพื่อให้มหาวิทยาลัยสามารถเป็นต้นแบบของการเกษตรทันสมัยเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักศึกษาต่อยอดงานวิจัยและพัฒนารวมถึงเป็นสถานที่ศึกษาดูงานของบุคลากรด้านการเกษตรสอดคล้องกับนโยบายของมหาวิทยาลัยต่อการมุ่งสู่การเป็นอุทยานเกษตรอัจฉริยะสำหรับโรงเรือนเลี้ยงไข่ไก่อัจฉริยะสมาร์ทฟาร์มของ CPF เป็นการยกระดับโรงเรือนเลี้ยงไข่ไก่เดิมโดยผสานเทคโนโลยี IoT Big Data Image Processing เข้ามาประยุกต์ใช้ทั้งด้านการเลี้ยงและด้านการบริการการจัดการโรงเรือนทำให้เพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนการผลิตไข่ไก่ของมหาวิทยาลัยสู่ยุคดิจิทัลอย่างแท้จริงอันเป็นรากฐานสำคัญให้บุคลากรด้านการเกษตรที่จะเป็นฟันเฟืองหลักในการพัฒนาภาคเกษตรกรรมของประเทศไทยก้าวสู่ยุค 4.0 อย่างยั่งยืนต่อไป